ผัดเผ็ดไก่ใบยี่หร่าค่ะวันนี้จะผัดพริกแกงกับน้ำนะคะผัดพริกแกงให้สุกสังเกตจากน้ำเริ่มแห้งค่ะแล้วเติมน้ำเพิ่มลงไปอีกนะคะจากนั้นใส่ไก่ลงผัดกับพริกแกงค่ะผัดให้เข้ากันแล้วเติมน้ำพอขลุกขลิกนะคะพอไก่ใกล้จะสุกแล้วเราก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสซอสหอยนางรมน้ำตาลทรายและพริกไทยป่นค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันจากนั้นใส่พริกชี้ฟ้าแดงใบยี่หร่าและใบกะเพราคนให้เข้ากันแล้วปิดเตาได้เลยค่ะ